สวัสดีครับตัวนี้เป็น switching power supply นะครับเป็น power supply ที่เอาไว้จ่ายกระแสสูงผมซื้อรุ่น24โวลต์มาเพื่อที่จะเอามาจ่ายไฟให้กับระบบแบตเตอรี่เพื่อทำเป็น DC coupling นะครับเอาไว้จ่ายไฟเสริมให้แบตเตอรี่นะครับสังเกตดูผมใช้สายใหญ่มากตัวนี้เป็น10 square millimeter นะครับจ่ายไฟขนานเข้ากับแบตเตอรี่เลยถ้าเกิดว่าโซลาร์ชาร์จเจอร์ต้องการกระแสไฟเขาก็จะดึงไฟจากตัวนี้มาใช้งานตัวนี้สามารถปรับโวลต์ได้ด้วยนะครับผมจะปรับให้โวลต์ไปอยู่ที่ 25.4 นะครับเพื่อที่จะเวลาที่แบตเตอรี่หล่นลงไปที่ 25.4 โวลต์เขาก็จะดึงผ่านสายใหญ่ๆนี่มานะครับจะกลายเป็นว่า switching power supply ตัวนี้จ่ายไฟแทนออกมาทาง V บวก V ลบนะครับไฟบ้านเข้าทาง L และ N ด้านนี้มีสายกราวด้วยตัวนี้เป็นยี่ห้อ Minwell นะครับเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นผมใช้ไดอะแกรมนี้เพื่ออธิบายนะครับส่วนทางซ้ายเนี่ยเป็นซอร์สหรือที่มาของไฟกระแสตรงนะครับแล้วก็ถัดมากรอบสีเขียวฟ้าเนี่ยจะเป็น DC to DC adapter นะครับเพื่อแปลงไฟให้มันมาเท่ากันแล้วก็เข้ามาบัดบาร์ซึ่งเป็นเส้นตรงแนวตั้งทางด้านซ้ายของคอนเวอร์เตอร์นะครับตรงนั้นจะโวลต์เท่ากันนะถ้าเกิดว่ามีความต่างกันเล็กน้อยเมื่อไหร่เขาจะดึงไฟจากจุดที่มีโวลต์สูงสุดนะครับขึ้นอยู่กับว่าไฟจากแหล่งไหนถูกใช้เป็นไฟฟ้าสำรองแล้วก็เอาไว้จ่ายไฟให้ระบบนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วสุดท้ายก็เข้ามาผ่านคอนเวอร์เตอร์ตัวกลางเพื่อแปลงเป็นไฟกระแสสลับจ่ายให้ระบบทางด้านขวาอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมประสบปัญหาว่าแบตเตอรี่เก็บไฟไม่เพียงพอกับการใช้งานทั้งคืนนะครับมักจะหมดประมาณตี 3ซึ่งเวลาที่แบตเตอรี่หมดเนี่ยระบบโซลาร์ชาร์จเจอร์จะดึงไฟบ้านมาชาร์จแบตด้วยนะครับเข้าใจว่าเป็นหลักการของโซลาร์ชาร์จเจอร์นะครับก็จะมีกำหนดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ลงไปถึงเท่าไหร่ให้เอาไฟบ้านมาใช้งานซึ่งจังหวะที่ต่อไฟบ้านมาใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วจ่ายออกปกติเขามีการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับหมายความว่าแบตเตอรี่เราก็จะชาร์จไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งอาจจะอยู่ที่เรากำหนดค่าครับผมกำหนดเป็น27โวลต์นะครับพอถึง27โวลต์เนี่ยระบบก็จะตัดเข้าสู่การใช้งานแบตเตอรี่อีกรอบมันจะวนไปแบบนี้ครับทำให้ชาร์จหยุดชาร์จหยุดซึ่งผมไม่ค่อยโอเคมันจะทำให้แบตเตอรี่ของเราไซเคิลเขามันเร็วขึ้นนะครับผมก็เลยใช้วิธีหลักการ DC coupling หมายความว่าสังเกตดูนะครับของผมอาจจะต่อพ่วงกันไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ก็เป็นหลักการนะครับขึ้นอยู่กับความสวยงามว่าต้องการความสวยงามมากน้อยเท่าไหร่ตอนนี้ผมต่อออกจากแบตเตอรี่เข้าบัสบาร์นะครับ DC บัสก็คือเป็นจุดพ่วงของ DC ขั้วแดงผมตั้งใจจะซื้อแบตเตอรี่มาเพิ่มส่วนนี้นะครับแดงดำฝั่งนี้คือแบตเตอรี่ใหม่ส่วนแบตเตอรี่ปัจจุบันมี1ก้อน24โวลต์120แอมป์อาวนะครับตัวนี้นะตัวนี้ขั้วลบฉะนั้นผมก็จะใช้วิธีต่อตัวนี้เป็น power supply switching power supply จ่ายออก500วัตต์หมายความว่าประมาณ21แอมป์นะครับถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของเราโวลต์ลดต่ำผมตั้งให้ตัวนี้จ่ายออกมาที่โวลต์ 25.4 นะครับฟังดีๆนะตัวนี้จ่ายที่ 25.4 หมายความว่ามีถังน้ำรออยู่ 25.4 โวลต์ตอนนี้ก็มีการชาร์จไปเรื่อยๆชาร์จไปเรื่อยโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าแบตถ้าเกิดว่าพลังงานจากโซลาร์ชาร์จเจอร์ชาร์จอยู่สังเกตดูโวลต์นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 25.9 26 28 ไปเรื่อยๆซึ่งตัว power supply ตัวนี้จะตัดไฟไม่จ่ายออกนะครับแล้วไฟจากแบตเตอรี่ทั้งหมดที่เชื่อมกันอยู่ตรงนี้ก็ไม่ย้อนเข้า power supply ด้วยนะครับตัวนี้เป็นไฟ220โวลต์มีสายกราวจ่ายออกแล้วก็ผมต่อตัวนี้เป็นโวลต์มิเตอร์แค่นั้นไฟจะออกเส้นใหญ่2เส้นแดงกับดำแต่ผมใช้สีแดงทั้งคู่เพราะว่าสายหมดนะครับลองสังเกตนะหลักการ DC coupling นะครับเราจะต่อแดงชนแดงตัวนี้ V บวก V บวกที่ 25.4 โวลต์ออกมาชนกับแบตเตอรี่นะครับคราวนี้สิ่งที่จะสลับกันไปมาคือถ้าแบตเตอรี่โวลต์สูงกว่า 25.4 แบตเตอรี่จะเป็นคนจ่ายไฟแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ดึงแบตเตอรี่ไปจนหมดโวลต์พยายามที่จะต่ำกว่า 25.4 เขาจะดึงไฟจาก power supply ตัวนี้แทนสังเกตจากโวลต์ตัวนี้ถ้าเกิดเป็น 25.3 เมื่อไหร่แสดงว่าตัวนี้เป็นคนจ่ายไฟเต็มๆนะครับ
จริงๆ 25.4 นะพอดีเขามีโหลดก็เลยเหลือ 25.3 นะครับผมสังเกตจากโวลต์ตัวนี้เมื่อไหร่ที่เป็น 25.3 ก็คือตัว power supply switching ตัวนี้เป็นคนจ่ายนะครับแต่เขาก็จะไม่ชาร์จแบตนะเพราะว่าณเวลานั้นแบตเตอรี่เท่ากันหมดนะครับตัวนี้ 25.3 ตัวนี้ 25.3 จริงๆผมตั้ง 25.4 แหละแต่พอมันเจอโหลดอะไรพวกนี้มันก็ดรอปลง 0.1 นะครับก็คือ 25.3 ทั้งหมดตัวนี้จะเป็นจ่ายไฟแบตเตอรี่ก็นิ่งๆไม่มีการชาร์จอะไรทั้งนั้นนะครับการเอาพลังงานทั้งหมดมาเชื่อมกันแดงชนแดงดำชนดำเขาจะดึงจากตัวที่มีโวลต์สูงกว่าหรือไม่ถ้าเกิดระบบเท่ากันเขาก็จะพยายามดึงจากซอร์สที่สามารถจ่ายได้นะครับลองสังเกตจากตัวอย่างนะครับตอนนี้เป็นช่วงเช้าไฟแบตเตอรี่อยู่ที่ 25.3 โวลต์นะครับสังเกตจากระบบโซลาร์ชาร์จเจอร์ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์กำเนิดไฟไม่ได้นะครับก็เลยจำเป็นจะต้องดึงไฟจากแบตเตอรี่แต่แบตเตอรี่ก็ไฟหมดเหลืออยู่ 25.3 โวลต์เท่านั้นเองกลายเป็นว่าในระบบแบตเตอรี่ก็จะมีอุปกรณ์ทดแทนก็คือ power supply แบบ switching นะครับสามารถจ่ายไฟได้แบบไม่อั้นจ่ายไฟอยู่ที่ 25.4 นะครับเขาก็เลยดึงจากตัว switching power supply มาแทนลองสังเกตตรงนี้นะครับตัวนี้ผมวัดไฟเข้าที่เป็น DC coupling ที่บ้านก็คือไฟเข้า power supply แบบ switching นั่นเองนะครับสังเกตดูมีการดึงไฟไปประมาณ159 วัตต์นะครับนี่คือไฟบ้านเข้าตัว switching power supply แล้วก็ออกไปทางสายเมื่อสักครู่เพื่อไปเข้าระบบแบตเตอรี่ก่อนเข้า solar charger นะครับระบบก็จะดึงไฟแบบนี้ทุกคืนนะครับถ้าแบตเตอรี่ไฟอ่อนเขาก็จะดึงไฟจาก switching power supply ไปแทนไม่ต้องกังวลว่าไฟแบตเตอรี่จะหมดนะครับเขาไม่หมดอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะค้างอยู่ที่ 25.3 โวลต์พอมาตอนเที่ยงครับเราเริ่มเห็นโซลาร์เซลล์จ่ายพลังงานได้แล้วนะครับไฟเข้าจากแผงโซลาร์ขึ้นมาค่อนข้างสูงเกินไฟที่ใช้งานระบบก็จะดึงไฟส่วนที่เกินจากการใช้งานมาชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับเราจะสังเกตเห็นตัว DC coupling ที่บ้านนะครับที่ตอนแรกเราเห็นว่ามีไฟเข้าตอนนี้สังเกตดูก็จะไม่มีไฟเข้าแล้วกระแสไม่วิ่งเลยนะครับแล้วก็กำลังวัตต์เป็นศูนย์อย่างที่เห็นเนี่ยครับก็ถือว่าประหยัดไฟได้ระดับหนึ่งแล้วก็ใช้งานอย่างสมูทด้วยเติมไฟเมื่อแบตเตอรี่อ่อนนะครับผมค่อนข้างชอบเลยครับเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยหลักการนี้ทำให้ระบบจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ของเราเสมือนไม่มีวันหมดนะครับเพราะว่าตัวนี้หยุดจ่ายตัวนี้จ่ายแทนคุณสามารถมี switching power supply แบบนี้2ชุดก็ได้นะเอามาต่อรวมกันขนานกันเขาก็จะดึงไฟของเขาเองนะครับผมตั้งใจจะซื้อมาเพิ่มผมไม่แน่ใจว่าหลักการของผมเนี่ยจะถูกไหมแต่ที่แน่ๆหลักการการทำ DC coupling ด้วยตัว switching 1 ตัวแบบนี้ทำงานแบบนี้ใช้ได้ครับผมทดสอบมาแล้วก็ตามหลักการนี่ใช้ได้แน่นอนผมทดสอบเองแล้วก็ใช้ได้ผลดีด้วยสังเกตดูตอนที่แบตเตอรี่ไม่จ่ายไฟตัวนี้ก็จ่ายไฟประมาณเกือบ300 วัตต์โดยสเปคของเขาได้500 วัตต์นะครับก็สบายผมสามารถที่จะใช้งานได้อย่างราบรื่นโดยที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องต่อไฟเข้าโซลาร์ชาร์จเจอร์แล้วผมจะตัดไฟเข้าโซลาร์ชาร์จเจอร์ตัวนี้ออกตามหลักการครับในเมื่อการไฟฟ้าไม่อยากให้ต่อผมก็จะตัดตัวนี้ออกโดยที่ผมทำให้แบตเตอรี่ไม่มีวันหมดครับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็หยุดที่ 25.3.4 โดยประมาณแล้วสลับมาใช้จากตัวนี้เราใช้อะแดปเตอร์หรือ power supply ตัวเนี้ยเป็นการจ่ายไฟจากไฟบ้านมันไม่มีทางย้อนอยู่แล้วครับตามหลักการซึ่งไม่ผิดระเบียบนะถึงแม้จะมีระเบียบใหม่ก็ไม่ผิดแน่นอนตัวนี้สามารถที่จะมีแบบนี้หลายชุดเพื่อที่จะให้จ่ายไฟเข้าระบบแบตเตอรี่ได้อย่างสมูทระบบแบตเตอรี่ก็ดึงไฟเข้าเบรกเกอร์แล้วก็ต่อเข้าข้างบนเข้าแบตเตอรี่ปกติครับเสมือนว่าแบตเตอรี่ของเราไม่อั้นนั่นเองนะครับแต่เมื่อไหร่ที่กำลังไฟจาก PV หรือจากโซลาร์เซลล์กลับเข้ามาชาร์จเขาก็จะสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ปกติสังเกตดูตอนนี้ระบบชาร์จแบตเตอรี่ก็ขึ้นไป 25.8 แล้วจริงๆตัวเนี้ยเขาจะจ่ายไฟที่ 25.4 นะครับต่ำกว่า 25.4 เพราะว่าตัวนี้ถึงจะจ่ายไฟนะแสดงว่าตอนนี้ระบบตัวนี้หยุดนิ่งนะครับผมสามารถมอนิเตอร์จากสมาร์ทปลั๊กที่ผมใส่ไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยผมก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยไม่มีการจ่ายไฟ0 วัตต์นะครับจนกว่าเมื่อไหร่ที่โวลต์ในระบบตรงเนี้ยต่ำกว่า 25.4 ตัวนี้ก็จะเริ่มแชร์แบตเตอรี่นิ่งแล้วตัว switching power supply ก็จ่ายเต็มที่ประมาณเกือบ300 วัตต์ก็ตามสเปคเขานะครับผมแนะนำใช้ยี่ห้อ Meanwell ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับตัวนี้ยี่ห้อดีแน่นหนักวัสดุหนาทุกอย่างทนครับผมซื้อมือสองมันก็ยังใช้งานได้ดีเอาไอเดียมาฝากประมาณนี้เป็น DC coupling เป็นวิธีการต่อพ่วงพลังไฟให้กับแบตเตอรี่นะครับเสมือนแบตเตอรี่เราไม่อั้นนั่นเองก็น่าจะสามารถใช้งานได้ดี
นะครับผมทดสอบเองแล้วใช้งานได้ดีแน่นอนตามนี้นะครับท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้เลยหรือจะมีไอเดียก็คอมเมนต์เอาไว้ให้ผมหน่อยผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือหลักการที่ถูกต้อง 100% หรือเปล่าแต่เขาก็ทำกันแบบนี้ก็เลยเอามาแชร์ให้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ